ปลาไก่แคสเกมมิ่งในนี้ยันเขาไว้ตรงนี้แหละจะต้องขึ้นสูงไม่ต้องวิ่งมาเร็วนะโอ้ยลืมเปิดดอทโอ้โหลูกผมหายเลยโค้งมากพี่กันได้ไหมเดี๋ยวผมขึ้นบังเกอร์หน้านะจะได้ไหมเนี่ยกระปุกแล้วคืนเลยพี่เนี่ยผมขึ้นบังเกอร์เนี่ยพี่กันผมหน่อยได้ไหมเนี่ยบังเกอร์ยิงเขายิงออกมาจากข้างในนั่นน่ะดิผมกลัวอยู่มันจะยิงมาจากข้างในรอก่อนดีกว่าพี่กันเนี่ยดูนี่ระวังมันจะมาห้าขาจุดตั้งระวังป่าขึ้นคนพี่เชี่ยสะดุดน้องมองไว้อย่าออกไกลดูไว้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 ดูฝั่งนู้นไว้ดูฝั่งนู้นไว้ดูเดินไว้พี่อยู่ไหนอะอยู่ไหนไม่อยู่ไหนอีกฝั่งอยู่นะอยู่ไหนขึ้นเนินเหรอเล็งไว้อย่านั่นออกไปเยอะอย่าออกเยอะออกนิดเดียวพอออกแค่ปืนอะเล็งแล้วบอกออกแค่ปืนมองดิวิ่งออกขวาตัวนึงวิ่งออกขวาดูขวาไว้ดูมุมนั้นไหมดูมุมอะมุมเนี้ยดูไว้นะวิ่งออกขวาสุดตัวนึงไม่เห็นอยู่แถวๆนี้แหละดูนะอย่าให้ขึ้นมาวิ่งไปเติม
เอาค่อยไหนพี่พี่โคเวอร์หน่อยคุณเดี๋ยวผมจะวิ่งไปนู่นอ่ะโคเวอร์ผมหน่อยเดี๋ยวผมวิ่งไปนี่1 2 3ขึ้นไม่ได้อยู่ไหนหอคอยนี่มีเหรอพี่โดนแล้วไหนไปแล้วยังโดนใครวะชิบหายแล้วเดี๋ยวโอ้โหโดนเต้นว่าไงถึงไหนละสาย 3 ฝั่งเนี้ยมีตรงเนี้ยมี1มี1ใครขึ้นซ้ายพี่แนทมีคนขึ้นซ้ายสาย 4 พี่เดี๋ยวผมวิ่งไปนู่นไหน ตรงนั้นน่ะหลังต้นไม้อันนั้นน่ะ ต้นไม้ขยับ อ๋อโอเคหลบมาไปยิงพี่ออโต้ได้ใช่ไหม มีโหลดด้วย เจ้าขาวไม่อยู่ เข้าไปอยู่เดสเลยดิ ทำไมข่าวไม่มีเหรอ ยิงขู่กับยิง พี่เดี๋ยวกันไว้หน่อยเดี๋ยวผมขึ้นไปบังเกอร์3เหลี่ยมอ่ะเพราะว่ามันจะกันหน้าโคเดียมได้1 2 ตัวไหน บังเกอร์ข้างหน้าเนี่ยมี สีขาวนะ ทางซ้ายไม่มีใช่ไหมทางซ้ายไม่มีใช่ไหมไม่มีไม่ครับกูวิ่งไปขาวว่าจะไม่โดนมือหลังใช่ไหมขาวยากไม่แน่ใจว่ามีป่ะอย่าออกไกลไม่มีนะถ้าพี่เห็นโดนแล้วปุ๊บ
โดนละบังเกอร์ข้างหน้าผมมี พี่ตีขึ้นเลย เดี๋ยวกันให้ 1 2 ไป พี่เล็งไว้ เดี๋ยวผมวิ่งไป 1 2 ไป พี่เติม1 เติม 1ได้มันได้เรื่อยๆ ฮะ
พี่อยู่ไหนพี่ ขวานู่นน่ะ กันหน่อยกันหน่อย ตรงกลางน่าจะมีเยอะเลย ไม่เยอะไม่เยอะ อยู่เนี้ยบังเกอร์นี่ นี่ก็มีนะ อันนี้เหรอ ใช่ เข้าไปตอนไหนวะ ไม่รู้ มึงเข้าไปเลยดิ ผมแม่งจะตายแล้วเนี่ยเหนื่อย แม่งร้อนเลยขึ้นเหงื่อออกก็เยอะเลยเหงื่อไม่เข้าตาหลายรอบแล้วเนี่ย ใช่พี่อย่าถือปืนยาวไว้นะมานั่งรอแล้วพี่มาเสริมพี่มาพี่ข้างหน้าพี่ บอกไปซ้าย มาแล้วพี่ เอาเว้ย พี่มีโหลดเดอร์ปะ มีลูกของแปด โอ้โห28เลยเหรอ ช่างแม่งอ่ะโอเคขอบคุณครับ พี่ขวาสุดมุมเลยอ่ะ ขวาสุด อยู่มุมเลย ขวาสุดเลยมีหนึ่ง โดน ขี้เกียจวิ่งแล้ว โดนแล้ว